วัสดีค่ะวันนี้นะคะแม่มีจะมารีวิวสกุตชี่อันนี้นะคะเป็นสกุตชี่บันแพนด้ายักษ์นะคะสูง11 เซนติเมตรเป็นรุ่นซุปเปอร์ซอฟต์นะคะนี่น่ารักมากเลยลูกใหญ่มากด้วยตรงด้านหน้านะคะเป็นด้านหน้าของสกุตชี่บันแพนด้ายักษ์นะคะนี่จะมีหูสองข้างแล้วก็มีโบติดตรงนี้สีชมพูนะคะมีดวงตาสองข้างแล้วก็มีจุดสีขาวมีจมูกมีปากนะคะปากก็จะเป็นรูปยิ้มเลยนี่ด้านหน้านะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นด้านหลังเหมือนซาลาเปาเลยค่ะแล้วก็จะมีเป็นพวงแบบพวงกุญแจนะคะเรามาบีบกันสิว่าจะนุ่มและสโลว์ขนาดไหนนะคะแล้วก็อีกตัวนะคะเป็นสกุตชี่มินิบันแพนด้าเป็นรุ่นซุปเปอร์ซอฟต์เหมือนกันนะคะสูง 4.5 เซนติเมตรนะคะนี่น่ารักมากเลยเจ้าตัวเล็กเนี่ยจะมีโบเป็นสีแดงนะคะนี่อันนี้ด้านหน้านิ่มเหมือนกันเลยค่ะเจ้าตัวเล็กนี่นะคะจะมีกลิ่นหอมของขนมด้วยนี่ด้านหลังนะคะจะเป็นสีขาวล้วนๆเลยนี่ด้านข้างจะเป็นพวงกุญแจเหมือนกันทั้งคู่เลยนะคะทั้งสองชิ้นนี้นะคะแม่มีนซื้อจากร้านในอินเทอร์เน็ตค่ะชื่อร้านเซย่าช็อปนะคะน่ารักมากๆเลยนุ่มนิ่มมากด้วยสำหรับคลิปนี้แม่มีนขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าเด็กๆคนไหนยังไม่กด Subscribe กดติดตามช่องแก้มป่องก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ